รวันนี้ก็จะมีเข็มกวักนะคะหัว 1.5 มิลเบอร์2ยี่ห้อทิวลิปเข็มสำหรับเย็บแล้วก็ได้ถักซัมเมอร์ได้ถักซัมเมอร์จะใช้2เส้นควบเลยนะคะก็มาเริ่มเลยนะคะเริ่มถักโดยการทำโซ่เท่ากับรอบหัวรอบศีรษะของน้องนะคะต้องวัดดูว่าเขาจะสวมหมวกตรงไหนได้พอดีนะคะทำโซ่จับโซ่ให้ดีนะคะนะคะแทงลงไปในช่องนี้นะคะเลื่อนห่วงให้ติดกันกับห่วงแรกปักออกมาเลยนะคะโซ่ก็จะเป็นวงกลมแหละถัดมาเราก็จะขึ้นต้นแถวนี้เลยด้วยโซ่3 1 2 3 พัน 1ครั้งแทงลงไปในช่องถัดไปนะคะแล้วก็อ้อมเอาได้ขึ้นมาพันได้เลื่อนออกมา2ห่วงนะคะแล้วก็พันได้เลื่อนมาอีก2ห่วงอันนี้ก็เรียกว่าพัน1ครั้งแล้วก็กวักนะคะพอ1คอนะคะภาษาโคเชทำเหมือนกันนะคะเหมือนกันเลยนะคะทุกช่องโซ่เลยพอหลักสุดท้ายเราก็จะเลื่อนห่วงเข้ากับโซ่ที่3นะคะ1 2 3ของหลักแรกนะคะแทงลงไปการเลื่อนห่วงก็ทำแบบนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะทำต่อไปอีกแถวหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3อันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่คล่องก็อยากจะแนะนำว่าหาได้เส้นใหญ่นิดนึงหรือจะใช้ไหมพรมก็ได้นะคะใช้ได้เส้นเดียวเพราะว่าถ้าได้2เส้นเนี่ยสำหรับคนใหม่แล้วจะทำยากนิดนึงนะคะหรือจะใช้ได้ซัมเมอร์เบอร์20ก็ได้นะคะก็จะเส้นใหญ่ตรงนี้เป็นซัมเมอร์เบอร์16จบแถว2ก็เลื่อนห่วงให้ชิดกับโซ่หลักแรกเช่นเดียวกับแถวแรกนะคะ1 2 3โซ่หลักนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น2แถวแหละพอแถวที่3นะคะเราจะพับครึ่งของงานนะคะโดยนับหลักด้านนี้มาประมาณ6หลัก6หลักแล้วก็พับครึ่งแล้วนับจากอีกฝั่งนึงมา6หลักเหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วเราจะทํามาร์คไว้ตรงนี้โดยหาได้อีกสีนึงมานะคะหรือถ้าใครมีคลิปก็จะใช้คลิปก็ได้แล้วเราก็ผูกเอาไว้ทำมาร์กไว้ว่าบริเวณนี้เราจะสิ้นสุดการถักแถวที่3แล้วนะคะแล้วก็มาถักต่อแถวที่3กันเลยแถวที่3เนี่ยตรงปลายเนี่ยเราจะสอบเข้านะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำแค่โซ่1แทงลงไปไม่ต้องพันนะคะในช่องหลักถัดไปดึงได้ขึ้นมาพันได้แล้วก็ดึงออกมานะคะเป็นคอทอนั่นเองแล้วก็พัน1ครั้งแทงลงไปดึงได้ออกมานะคะแล้วก็ดึงออกมาเลย3นะคะ3ห่วงแถวนี้หลักนี้นะคะจึงจะทำหลักเช่นเดียวกับ2แถวแรกก็คือดึงได้ออกมาให้ผ่านครั้งละ2ห่วงนะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปจนถึงจุดสีเกือบถึงปลายนะคะทำต่อไปเรื่อยๆ2โซ่สุดท้ายเนี้ยนะคะเราอย่าเพิ่งถักแบบเดิมนะคะเราจะถักลดห่วงเหมือนกับแถวตอนเริ่มต้นจำได้ไหมคะก็คือพัน1ครั้งแทงลงไปนะคะแล้วก็พันได้แล้วก็ดึงออกมาหมดเลยนะคะ
ผ่าน3ห่วงเลยนะคะอีกโซ่หนึ่งไม่ต้องพันแล้วนะคะแทงลงไปเลยพันได้แล้วก็พันได้อีก1ครั้งนะคะเลื่อนห่วงมาแบบนี้นี่ก็จะเป็นจุดสุดท้ายของแถวที่3เสร็จแล้วเราก็ดึงได้ออกมาพันเหมือนที่เราจะทำโซ่นะคะแต่ไม่ได้ทำโซ่ก็ดึงได้รอดขึ้นมานะคะก็จะเป็นอันจบแถวที่3เสร็จแล้วเราก็จับชิ้นงานของเรานะคะให้ฝั่งนี้6หลักฝั่งนี้6หลักนะคะอันนี้ก็คือเป็นทริคง่ายๆที่เราไม่ต้องไปนับห่วงนะคะเสร็จแล้วก็เราจะนับห่วงฝั่งด้านนี้ฝั่งด้านนี้นะคะว่ามีห่วงอยู่เท่าไหร่แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ได้หลักตรงกลางแล้วก็เหมือนเดิมนะคะผูกได้ไว้เลยนะคะเสร็จแล้วก็นับออกไปอีกนะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับระหว่างหูของน้องสองข้างนะคะว่าน้องจะมีช่วงกว้างระหว่างหูเท่าไหร่นะคะตรงนี้5เซนนะคะตรงนี้ก็กึ่งกลางเสร็จนับตรงนี้แล้วเราก็นับจำนวนโซ่ว่ามีเท่าไหร่มีห่วงเท่าไหร่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ห่วงด้วยกันข้างนี้เราก็จะมาทำ8ห่วงนะคะแล้วก็จะมาร์กไว้ผูกไว้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จะได้จุดที่จะทำบริเวณศีรษะระหว่างหูทั้งสองข้างของน้องนี้เราก็มาต่อได้เพื่อที่จะเริ่มต้นถักบนหัวของหมวกนะคะด้านบนของหมวกก็ถักเหมือนกับแถวก่อนนะคะขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งแทงลงไปนะคะควักในช่องถัดไปไปจนถึงจุดได้สีขาวด้านนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านบนของหัวของหมวกนะคะดึงได้สีเขียวด้านนี้ออกด้วยถึงได้ฝั่งนี้เลยนะคะก็เอาได้ด้านนี้ออกไปก็ถักขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะโซ่3 1 2 3ลายนี้ก็จะง่ายสุดแล้วนะคะปันพัน1ควักตลอดแทงลงไปในช่องถัดไปถึงปลายแถวสุดท้ายเราก็แทงในโซ่ที่3ของหลักแรกของแถวก่อนกดว่าไปลองวัดดูแล้วนะคะ10แถวถึงจะพอดีนะคะแล้วเราก็จบด้วยแถวที่10ตัดได้ออกนะคะแต่ได้ตรงนี้เหลือไว้สำหรับการเย็บด้วยนะคะแล้วก็ดึงได้ออกมาคราวนี้เราก็จะไปเย็บการเย็บเนี่ยเราก็จะต้องหาจุดกึ่งกลางของฝั่งนี้นะคะให้ได้ว่าเท่าไหร่แล้วก็จะนับจำนวนโซ่แล้วหาจุดกึ่งกลางนะคะแล้วก็ด้านนี้จุดกึ่งกลางแล้วมาชนกันนะคะแล้วก็ทำมาร์คเกอร์ไว้แล้วก็เย็บนะคะแล้วก็เย็บ2ชิ้นนี้ติดกันนะคะเย็บให้สวยงามจะได้ดูแล้วเป็นชิ้นงานที่ประกบกันพอดีนะคะที่เย็บแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เข็บก็จะสวยพอดีเลยหมวกก็จะเป็นแบบนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นด้านบนแล้วก็นี่ด้านหูของน้องนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำปีกหมวกกันทำปีกหมวกนะคะแล้วก็ต่อได้เราอาจจะผูกกับชายไหมชายได้ที่ด้านฝั่งนี้ก็ได้วิธีการต่อได้ก็มีหลายแบบนะคะจะเห็นว่ามันมีปมเราซ่อนปมไว้ด้านหลังได้แล้วก็ขึ้นต้นเลยนะคะโซ่3พัน1ครั้งนะคะควักลงไปในช่องถัดไปเก็บซ่อนได้ไปด้วยนะคะจะได้ไม่เก็บกันทักเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่า พอหลักที่3เนี่ยเราจะพัน1ครั้งแล้วแทงลงไปในช่องเดิมก็คือเราจะเพิ่มหลักขึ้นมาเพื่อที่จะให้ปีกหมวกกว้างขึ้นนะคะก็เดินห่วงเข้ากับโซ่หลักแรกนะคะแถวถัดไปก็ขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งควักลงไปในช่องโซ่ถัดไปอีก5หลักติดกันนะคะ1นี่ก็คือ5หลักก็คือหลักที่6ถ้ารวมนับโซ่ด้วยเนี่ยนะคะเราจะแทงลงไปในช่องนี้2ครั้งนะคะทำหลัก2ครั้งในช่องเดียวกันพอหลักที่6ปั๊บเราก็แทงลงไปในช่องโซ่เดียวกันนะคะบางครั้งเนี่ยเราถักแล้วลายมันจะไม่พอดีเป๊ะเพราะว่าเราไม่ได้คำนวณไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าความบานของปีกนี่มันก็ไม่ได้ว่าฟิก 100% อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะพอเราถัก2หลักในช่องเดียวกันแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่2หลักซึ่งเราก็ถักไปเลยนะคะถักไปไม่ต้องเพิ่มแล้วก็เลื่อนห่วงก็จะเป็นปีกหมวกแถวที่2ก็จะบานออกมาแบบนี้ปีกหมวกแถว3แล้วก็จะขึ้นต้นโซ่3พัน1ครั้งควักไปอีก6หลักนะคะถ้านับรวมโซ่ด้วยก็เป็นทั้งหมด7หลักพอหลักที่8เราจะซ้ำลงไปในช่องเดียวกัน2ครั้งนะคะ1ครั้งและช่องนี้นะคะสองครั้งแล้วก็ทำต่อไปพัน1ครั้งควักอีก7หลักแล้วก็พอหลักที่8ก็ซ้ำ2หลักในช่องเดียวกันทำแบบนี้ไปจนตลอดแถวเลยนะคะ7พอหลักที่8ก็แท
แทงลงไปในช่องเดียวกัน2ครั้งนี่นะคะจะเป็นแบบนี้ให้รอบเลยนะคะแล้วก็เลื่อนห่วงสุดท้ายเข้ากับโซ่หลักนี้ห่วงสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือหลักที่7ของลายสุดท้ายนะคะถ้าจบแบบนี้พอหลักที่8เราต้องซ้ำเพราะฉะนั้นเรามาซ้ำที่โซ่นี้นะคะพันหนึ่งครั้งแทงลงไปในช่องนี้นะคะช่องที่เลื่อนกับโซ่แล้วก็เลื่อนห่วงกับโซ่หลักที่3นะคะก็คือช่องนี้บริเวณริมปีกหมวกนะคะเราก็จะทำอีกแถวหนึ่งนะคะเป็นแถวเล็กๆขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งไม่ต้องพันเข็มนะคะแทงลงไปในช่องนี้นะคะม้วนได้ออกมานะคะแล้วก็ม้วนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นคอทอค่ะทำแบบเดียวกันทุกช่องหลักเลยนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะลายนี้แล้วปีกหมวกออกมาก็น่ารักด้วยนะคะจบแถวริมปีกหมวกแล้วนะคะงานก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเลื่อนห่วงเข้ากับโซ่หลักแรกตรงนี้แล้วเราก็เก็บได้ตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นการตกแต่งนะคะว่าเราจะแต่งด้วยอะไรนะคะอันนี้เราก็ถักมาแล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบสักดอกนึงในลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะเย็บติดนะคะตอนนี้เราก็จะมาถักได้ผูกที่ใต้หมวกนะคะเวลาเราน้องใส่เนี่ยนะคะก็จะต้องผูกไว้กันหลุดทำโซ่ถักโซ่ไปประมาณสัก20เซนจะทำ2เส้นความยาวที่ต้องการแล้วแล้วก็พัน1ครั้งเว้น2โซ่นะคะแทงลงไปในช่องโซ่ที่3พันได้พันได้1ครั้งแทงลงช่องโซ่นี้ดึงมาเลยพันได้เห็นว่าจะมีอยู่3ห่วงนิดนึงในเข็มควักของเรานะคะแล้วก็เย็บเชือกผูกไว้ให้ติดกับตัวหมวกนะคะโดยที่เย็บตรงแนวประมาณกึ่งกลางของช่องหูที่เราเว้นไว้